สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับเจเจชาแนลค่ะวันนี้เจเจจะมาทำต้มยำทะเลน้ำข้นค่ะไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะหัวหอมใช้เป็นหัวหอมใหญ่สีม่วงนะคะข่าตะไคร้มะเขือเทศใบมะกรูดพริกขี้หนูสดสีแดงนะคะอันนี้เจเจจะหั่นไว้ที่หลังเพราะว่าฝรั่งเขาจะไม่ทานเผ็ดนะคะแล้วก็มะนาวเดี๋ยวมาบีบเป็นให้เป็นน้ำมะนาวนะคะผักก็จะมีผักชีต้นหอมผักชีแล้วก็เห็ดค่ะนะคะส่วนอาหารทะเลมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีปลาหมึกเจใช้ตัวเล็กนะคะอันนี้ทำมาแล้วเดี๋ยวใส่ทั้งตัวเลยนะคะหอยแมลงภู่อันนี้แกะมาแล้วนะคะเพราะว่าฝรั่งเขาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องใส่เปลือกด้วยเจก็เลยต้องแกะลอกออกมานะคะแล้วก็กุ้งนะคะอันนี้เป็นกุ้งนะคะตัวใหญ่น่าดูเลยแล้วก็เด็ดสุดเลยอาหารทะเลก็คือนี่ค่ะปูอลาสก้าค่ะวันนี้นะคะส่วนผสมก็จะมีอะไรบ้างน้ำพริกเผาเผ็ดกลางนะคะนี่ค่ะน้ำปลาแล้วก็นมสดค่ะเดี๋ยวเจจะมาเริ่มจากการล้างกุ้งก่อนนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะมาเริ่มทำกุ้งกันเลยค่ะตัดหัวออกนะคะแล้วก็นี่นะคะนี่ค่ะเลาะเห็นไหมคะแล้วก็เลาะเปลือกออกส่วนหางก็ต้องเอาออกนะคะเอาไว้นี่เห็นไหมตรงนี้มันจะมีเห็นไหมคะเนี่ยแล้วก็เอาออกด้วยส่วนดำๆเนี่ยเห็นไหมปั้นเสร็จแล้ว1 ตัวส่วนกุ้งนะคะเราจะล้างด้วยเกลือนะคะนี่ค่ะเทเกลือลงไปต่อไปปูอลาสก้าค่ะเราจะหักนะคะอันนี้หักใช้กรรไกรตัดค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะใช้กรรไกรตัดเป็นท่อนๆนะคะแล้วก็ตัดตรงกลางนะคะตัดตรงนี้นะคะเพื่อง่ายเวลาทานค่ะเห็นไหมคะเวลาทานเราก็จะทานง่ายๆเห็นไหมคะนี่ค่ะ
มาเริ่มหั่นส่วนผสมกันเลยค่ะเริ่มจากหัวหอมนะคะต่อไปค่ะหั่นข่าค่ะหั่นไปแว่นๆนะคะบางๆไม่ต้องหนามากตะไคร้ค่ะก็หั่นเป็นบางๆนะคะหั่นไปแว่นๆเหมือนกันหั่นเฉียงๆค่ะชิ้นไม่ต้องใหญ่มากหรือเราอาจจะทุบก็ได้นะคะทุบให้มีกลิ่นหั่นมะเขือเทศค่ะใบมะกรูดนะคะพับแล้วก็ฉีกค่ะอันนี้ก็พับแล้วก็ฉีกหั่นพริกค่ะต่อไปหั่นต้นหอมผักชีนะคะเอารากผักชีออกนะคะเอารากผักชีออกเนี่ยต่อไปหั่นเห็ดค่ะตามด้วยหั่นมะนาวค่ะมะนาวนี่เราบีบเตรียมไว้เลยนะคะน้ำก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วนะคะก็ใส่เครื่องลงไปค่ะเจเริ่มจากผักชีนะคะ5 รากข่าตะไคร้ค่ะใบมะกรูดค่ะใส่กุ้งลงไปค่ะ
ช้อนไฟนิดนึงตามด้วยปลาหมึกนะคะปลาหมึกค่ะหอยแมงภู่ค่ะปิดฝาสักแป๊บนึงค่ะใส่น้ำปลา4 ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวค่ะ4 ช้อนโต๊ะค่ะต่อไปค่ะน้ำพริกเผาเผ็ดกลางค่ะ2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปในเหยือกนี้นะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะใส่นมลงไปในพริกเผาค่ะประมาณครึ่งถ้วยนะคะหรือประมาณสักนี่ค่ะมานี่ค่ะ150แล้วก็คนนะคะคนให้เข้ากันนะคะเทลงไปค่ะเทให้หมดเลยใส่ผงปรุงรสนะคะ2 ช้อนโต๊ะค่ะแล้วคนให้เครื่องเข้ากันนะคะใส่หอมแดงนะคะลงไปมะเขือเทศค่ะส่วนปูอลาสก้านะคะจะต้องใส่สุดท้ายเลยนะคะปิดฝาค่ะขั้นตอนสุดท้ายค่ะใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะเสร็จแล้วค่ะต้มยำทะเลน้ำข้นนะคะเครื่องแน่นมากค่ะแต่รู้สึกว่าหม้อมันจะเล็กเกินไปนะคะน่ารับประทานไหมคะพร้อมจัดเสิร์ฟค่ะฝากไว้ด้วยนะคะกับ
JJ Channel ค่ะ มีอะไรก็ติชมได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับการจัดเสิร์ฟนะคะบางคนอาจจะทานเปรี้ยวบางคนอาจจะทานเผ็ดนะคะเราก็จัดเครื่องเคียงไว้สำรองนะคะสามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะคะหรือใครที่ทานเค็มนะคะก็สามารถที่จะเพิ่มเติมน้ำปลาลงไปได้นะคะในการจัดเสิร์ฟนะคะพร้อมรับประทานค่ะ